ระวังเซริงเฮดเซก่อนช่วยก่อนโอ้ตัวอะไรเป็ดยักษ์เหรอหนีเป็ดยักษ์ก่อนเร็วเป็ดยักษ์ชาเป็ดยักษ์ถอยมาเร็ววิ่งมาเร็วเป็ดยักษ์เร็วเป็ดยักษ์กวามาช่วยหน่อยเร็วหุ่นยนต์กวาโผล่มาจากน้ำเลยนะครับรอบนี้โอ้โหเขาบอกว่าหนูยักษ์คาปิบาร่านะครับโอ้ดูดิอ๋อสวยเหมือนกันนะที่อยู่มันน่ะแล้วชาแต่พ่อว่าพอเห็นสัตว์ประหลาดอยู่บนสะพานไม้ไผ่เก่าๆเนี่ยน่ากลัวจังเลยมันจะไปกินหนูตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไปหนูกลัวตรงนั้นเป็นรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยไม่กล้าออกมาวิ่งเล่นเลยอ่ะเพราะว่าถึงเวลานัชชาต้องจัดการมันแล้วแหละนัชชายิงสัตว์ประหลาดก็เร็วช่วยหนูคาปิบาร่ายิงโอ้โหจะทำให้ตายไหมโอ้โหนัชชายิงไปแล้วเย้มันตกน้ำลงมาเลยเย้จัดการได้แล้วหนูคาปิบาร่าก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นไงเริ่มลุกขึ้นมาแล้วเริ่มลุกมาหาอาหารกินแล้วนัชชามีลูกมันด้วยนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะใช่เปล่านัชชาปกป้องแล้วใช่ไหมเห็นลูกมันปะคะใกล้ๆน่ะแล้วพอดูซูมใกล้ๆเห็นปะมีลูกมันด้วยนะไปต่อโอ้ที่นี่ก็ทำดีนะครับทำไมคะนัชชามีม้าด้วยมาดูเร็ว นี่มันมีหมีขอมีเลมเมอร์หางแหวนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ มาทางนี้โอเคดูดิมีหนูคาปิบาร่าตัวใหญ่ไหมดูดิเห็นปะทุกคนดูไปต่อดีกว่าโหน้ำใสมากเลยอ่ะดูน้ำใสไหมนัชชาลงไปเล่นไหมไปว่ายได้ไหมเดี๋ยวจะตกนัชชาตกออกมากระโดดเดี๋ยวตกดูสิมีเป็ดออกมาด้วยมีเป็ดด้วยอ่ะเป็ดมันออกมาได้ยังไงเป็ดไม่อยู่ในกรงนะครับตัวนี้กาบระเบิดกำแพงไม่เสร็จให้มันไหมเสียให้มันทำไมมันจะชอบใช่ไหมพ่อดูใกล้ๆให้นัชชาไปเสกมันน่ะโอ้โหงอยมีเป็ดตัวใหญ่อยู่ในน้ำตัวเบลอเลยอ่ะดูดินัชชากดทวิเศษถูกนะอะไรเป็ดมันเต่ามันแซงเป็ดมันทำไมนะเป็ดมันเต่าอะไรอย่างนี้เหรอเป็ดมันจะกัดนัชชาเหรอไหนดูซิมันกัดเหรอไหนพ่อดูซิมันกินอาหารเองลูกเนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยมันเป่ายังไงก็ไม่รู้นะมันทำแฮ่อย่างเงี้ยเหมือนแบบมันไล่เราดูมันเห่าเป็ดมันเห่าได้ด้วยมันทำยังไงอย่างเงี้ยไปต่ออันนี้อะไรเนาะเขาบอกว่าในนี้มีหมีขอนะแต่พ่อก็ยังไม่เห็นหมีสักตัวเลยมันแอบอยู่ตรงไหนทำไมหมีขอหน้าตาเป็นแบบนี้พ่อไม่เคยเห็นเลยมีหน้าตาเป็นอย่างนี้มันตัวดำๆด้วยนะนั่นไงใช่ไหมตัวดำๆอยู่บนนั้นน่ะลูกใช่ไหมนั่นทุกคนดูดิหลับแล้วนะจริงด้วยนะหมีขอมันหลับนะลูกเจอเต่าด้วยเต่าว่ายน้ำลงไปแล้วเต่าลงไปแล้วไปลูกไปต่อดีกว่าอันนี้อะไรต่อเม่นแผงคอยาว
ไหนเม่นนู่นไงอยู่ในนั้นหลับอยู่เม่นหลับอยู่นัชชามาทางพ่อเห็นยังเม่นสลิปอยู่นั่นไงหลับอยู่เห็นไหมเห็นป่ะเม่นฮัลโหลไหนลองเปิดกระทะวิเศษสิมันจะสนใจไหมไม่สนใจเลยหลับขอบฟิวเลย เพราะว่าเม่นน่าจะเป็นสัตว์กลางคืนนะมันเลยกลางวันมันเลยนอนใช่ไหมอันนี้อะไรต่อคะมาดูกันดีกว่าไม่มีตัวอะไร อันนี้กรงเปล่าเลยไม่มีอะไร นี่ไงเป็ดเต็มเลยนี่ใช่ไหม ต่อมันนี่ โอ้โหเป็ดเยอะมากเลยอ่ะ ช้อนจะถึงใกล้เสร็จทุกครั้งนี้ เอาลองสิเอาเผื่อจะสนใจเสือกระทะพิเศษสิ แต่ว่าไม่ถึงแล้วมันเสร็จ มันสนใจไปดูใกล้ๆปะมันจะเห่าใส่เราไหมอย่าไปใกล้มันนะ ดูตรงนี้ก็พอเดี๋ยวมันเห่าใส่เราอีกไอเป็ดพวกนี้มันเห่าได้เฉยเลย นั่นจะสู้นะชาแล้วไปเสกใส่มันจะสู้นะชาแล้วเอายังไงดูครับเดี๋ยวดูครับเป็ดจะจิกเด็กแล้วนะครับ นะชาจะตกน้ำลูกถอยดีๆตัวอะไรเป็ดยักษ์เหรอหนีเป็ดยักษ์ก่อนเร็วเป็ดยักษ์นะชาเป็ดยักษ์ถอยมาเร็ววิ่งมาเร็วเป็ดยักษ์เร็วเป็ดยักษ์บึงนี้มันดีมากเลยนะครับ คือเป็ดยักษ์เหมือนกัน นั่นไงเป็ดยักษ์ที่เราหนีตัวเมื่อกี้ดูดิอยู่กลางน้ำเลยเนาะดีนะเราวิ่งหนีทันใช่ไหมโอเคโอ้ดูดิเป็ดน้อยวิ่งว่ายน้ำหนีมันไปดีกว่านัชชาอยากเห็นอะไรนะนัชชาเห็นอะไรนะ อยากเห็นว่า อยากเห็นกวางโอเคได้เลยไปบรรยากาศดีนะครับมีบัวสีอะไรด้วยอุ้ยบัวสีม่วงดูสิ อันนั้นสีชมพู โอ้มีสีพิงค์ด้วยเหรอไหนดูสิไอ้ยาบัวสีพิงค์นะครับคนไหนอ่ะอ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าบัวตูมบัวยังไม่ออก ไป ว้าวมีบัวอีกดูสิ โอ้โหบัวสวยนะที่นี่บัวสวยนะคะ บัวสวย ไอ้ที่เป็นเส้นๆเนี่ยเขาเรียกสายบัวนะครับที่เรากินกันนะเด็กๆดูไว้นะ Okay. อันนี้อะไรคะชะนีมือขาวเอ้ยชะนีทำไมมือขาวได้อะนะชะนีมือขาว ขอดูหน่อยแม่เรา โน่นมันอยู่ตรงนู้นนะลูกพ่อยังไม่เห็นเลยไปดูสิโอ้โหมันหลับอยู่มันหลับอยู่ในบ้านอะหลับอยู่ในบ้านเราไม่เห็นอะเนี่ยมันหลับอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะเห็นปะมันจะง่วงนอนเหรอเนาะเมื่อคืนมันคงไปเที่ยวไหนมา นั่งเลยป้า โอ้ยแล้วมันตัวอะไรอะทำไมมันตัวใหญ่อะตรงนู้นน่ะเห็นปะคะตัวใหญ่มากเลยตัวอะไรเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ Okay. โอ้โหตัวใหญ่มาก นกอะไรเนาะ หน้าแดงดูสิคะ อะไรนะคะ เป็ดหน้าแดง เอาไปดูสิเป็ดหน้าแดงเป็นยังไงพ่อไม่เคยเห็นเป็ดหน้าแดง มันอายหรือเปล่าจริงด้วยมันหน้าแดงจริงด้วยอะ ดีเด็กทำไมหน้าแดง ทำไมหน้าแดงทำไมเธอหน้าแดงดูดิทำไมเธอหน้าแดง ว่าเก็บเปล่าม ดกัดเหรอ มดกัดหน้ามันหรือเปล่าเนี่ยทำไมเธอหน้าแดงแล้วเธอกินอะไรเนี่ยเป็ด ก็ดูสิเลย โอ้โหทำหัวกระแดกอยู่นะมันตัวอะไรอะเดี๋ยวชาดูสินะโอ้โหอยู่ในน้ำนั่นฮะตัวอะไรคะมันคือเป็ดไหมไม่ใช่เนาะตัวอะไรไม่รู้เนาะ ใช่ โอ้ ไอ้ดูมันใกล้ๆเดี๋ยว แล้วช้ามีไซเรนเฮดโผล่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยอะไซเรนเฮดมันจะกินเป็ดหรือเปล่านะจ๊ะไซเรนเฮดมันจะมากินเป็ดหรือเปล่ามันโผล่มาจากน้ำเนี่ยเฮ้ยนัชชาต้องช่วยแล้วเอาละนัชชาเสกกระทาวิเศษระวังไซเรนเฮดเสกก่อนช่วยก่อนโอ้โหยิงไปจับไซเรนเฮดเจนัชชายิงไปนะครับเฮ้ยแต่มันไม่เป็นไรเลยอะมันยิงลำนัชชาวิ่งไปก่อนเร็ววิ่งมาตรงนู้นก่อนเร็ววิ่งไปเลยวิ่งไปหนีไซเรนเฮดก่อนไปให้ม้าช่วยโอ้ยไซเรนเฮดเนี่ย
เขาจะไม่ได้เรื่องแล้วล่ะเดี๋ยวพ่อเรียกโกโกวามาให้ดีกว่าโกโกวามาช่วยหน่อยเร็วหุ่นยนต์โกโกวาโผล่มาจากน้ำเลยนะครับรอบนี้โอ้โหหุ่นยนต์โกโกวายิงลำแสงใส่ไซเลนเฮดไปแล้วหุ่นยนต์โกโกวายิงลำแสงใส่ไซเลนเฮดไปแล้วนะเฮ้ยไซเลนเฮดมันกลัวมันหนีลงน้ำไปเลยเย้เป็ดก็กลับมาเป็ดก็มาสงบสุขแล้วนะครับนี่ เดินมาแดง เป็ดก็ออกว่ายน้ำเล่นได้อย่างสงบสุขแล้วเพราะไซเลนเฮดหายไปแล้ว มีโทน่าแดง อะไรนะคะ มีโทน่าแดงแบบ เขินหรือเปล่ามันเขินนะชาหรือเปล่าเนี่ยฮะ หน้าแดง มันหน้าแดงเฉยๆใช่ไหมหรือมันร้อนอ่ะไปดีกว่า ที่แถวพระอาทิตย์ขึ้นไป เหนื่อยไหมเหนื่อยยังเด็กเหนื่อยแล้วนะครับ เดินเยอะแล้ว เขาให้เดินตามลูกศรไป แนะนำก็มาเดินตอนแดดร่มลมตกหน่อยนะครับตรงนี้ร้อนประชาเดินได้ไม่ถึงรอบก็เหนื่อยแล้ว เหมือนเขาขยายสวนสัตว์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับสถานที่ก็เลยกว้างขึ้นโอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะวันนี้ประชาพาดูสัตว์เยอะยังเยอะแล้วเหรอโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไหมโอเคบ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องน้องณชาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกกันต่อไปโอเคอันนี้เป็นกวางนะคะบ๊ายบาย